รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสัปดาห์ที่2แล้วนะครับสำหรับการแข่งขันที่ฟาดฟันกันด้วยศักดิ์ศรีของ3เจ้าเจ้าแห่งท้องนภาทีมอินทรีเจ้าแห่งปัตตภีทีมหมาป่าและเจ้าแห่งท้องทะเลทีมโลมาตอนนี้ทีมอินทรีบินเหนือนำไปก่อนที่4คะแนนครับปล่อยให้ทีมหมาป่าและทีมโลมาตามมาห่างๆที่1คะแนนแต่นี่เพิ่งจะเริ่มสงครามครับวันนี้ทีมไหนจะคะแนนพุ่งและทีมไหนจะพลาดคะแนนไปกันต่อเลยน้องนัทนักเรียนตัวท็อปกีฬายิมนาสติกจากโรงเรียนศึกษานารีที่มีดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นนักกีฬาของโรงเรียนที่ไปกวาดรางวัลมาแล้วมากมายทั้งระดับประเทศและระดับนานาชาติเลยล่ะครับและล่าสุดกับรางวัลเหรียญเงินจากการแข่งขันอาเซียนสคูลเกมส์ปี 2018 ณ ประเทศมาเลเซียนะครับซึ่งความสำเร็จเหล่านี้เนี่ยมาจากความมีวินัยในการฝึกซ้อมด้วยตารางซ้อมที่หนักหน่วงฝึกมากกว่า8ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับทำให้น้องนัทเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในอุปกรณ์ยิมนาสติกทุกแขนงเลยล่ะฮะแถมยังตัวอ่อนสุดๆไปเลยเลยครับเป็นนักกีฬาเยาวชนที่อนาคตไกลจริงๆเลยครับผมและนี่นะครับคือน้องนัทนะครับตัวท็อปยิมนาสติกนะครับจากโรงเรียนศึกษานารีนะครับสวัสดีครับน้องนัทครับสวัสดีครับน้องนัทเริ่มเล่นยิมนาสติกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับผมตั้งแต่5 ขวบค่ะ5 ขวบเลยตอนนั้นอะไรดลใจให้เริ่มเล่นครับเหมือน5 ขวบยังเด็กมากอยู่เลยเพราะว่าไม่สบายเป็นภูมิแพ้แล้วก็ไปหาหมอก็เลยบอกว่าให้เล่นกีฬาค่ะทำไมถึงเลือกเป็นยิมนาสติกอะครับเพราะว่ามันสวยแล้วก็แบบผิวไหวก็คำตอบเพราะว่ามันสวยน้ำตาลสวยสู้ได้ไหมไม่ต้องเล่นก็สวยจ้าถามน้องนัทหน่อยนะครับว่ากีฬายิมนาสติกเนี่ยปกติมันจะมีอุปกรณ์ในการเล่นใช่ไหมครับแบบว่าเป็นคาถาบอลลิปบิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องนัทชอบอะไรที่สุดครับชอบบอลค่ะลูกบอลที่พกมาบนหัวเนี่ยเหรอก็คือเป็นอันนี้ฮะบอลอันนี้ฮะทำไมถึงชอบบอลเพราะว่ามันแบบกลิ้งได้โยนได้อะไรเงี้ยอ๋อแสดงว่ามันต้องมีท่าใช้ในการแข่งใช่ไหมใช่ค่ะมีใครคิดว่าตัวอ่อนบ้าง3ทีมส่งมาทีละคนดิตัวอ่อนกันสบายไปแข่งตัวอ่อนสบายไปการน้องการเด้ไว้ไว้ม้วนหน้าม้วนหน้าโอ้โหม้วนหน้ายังสวยเลยใครก่อนน้องก่อนน้องการก่อนน้องการเก็บคอเก็บคอเก่งแล้วพี่ไว้อย่าทำให้ขายหน้าโอ้น้องฝึกตั้งแต่กี่ขวบ5 ขวบเรากี่ขวบเราฝึกกี่ขวบปกติคนเราออกมาจากท้องแม่เป็นยังไงแล้วเราออกมาเป็นยังไงผ
ผมออกมาสะพานโค้งเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้น้องเนี่ยโชว์ท่าพร้อมกับอุปกรณ์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับว้าวbeautiful มีใครอยากร้องไหมครับ ดูแลสุขภาพด้วยเพื่อนเลยเฮ้ยได้สุดยอด ครับผมก็ต้องขอบคุณน้องนัทนะครับที่มาสอนลีลาท่าทางของยิมนาสติกให้พี่ๆนะครับขอบคุณครับและเกมของเราในวันนี้นะครับแน่นอนต้องเกี่ยวกับอุปกรณ์บอลของยิมนาสติกนะครับผมกติกาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยกับช่วง S Play Party ซ่าท้าดวลสนับสนุนโดย ใหม่ S Play กามิกาเซ่พิงบอมและเกรฟเบอร์รี่ลองเลยกติกาเกมหนีบขาพาบอลเกมนี้นะครับจะต้องใช้ทักษะความยืดหยุ่นของกีฬายิมนาสติกในการหนีบขาพาบอลโดยจะเล่นทีละทีมนะครับสมาชิกทุกคนจะต้องนอนต่อแถวกันเป็นแถวยาวเพื่อให้คนข้างหน้าเนี่ยใช้ขาหนีบลูกบอลยักษ์และส่งกลับหลังให้คนต่อไปโดยใช้ขาหนีบรับให้ได้นะครับถ้าหากทำลูกบอลตกเนี่ยจะถูกบวกเวลาครั้งละ5วินาทีและจะต้องหนีบเพื่อส่งให้ใหม่ในตำแหน่งนั้นๆนะครับเมื่อส่งและรับได้แล้วเนี่ยจะต้องวิ่งไปต่อท้ายแถวรอรับส่งบอลต่อไปเรื่อยๆทีมไหนหนีบขาพาบอลมาถึงเส้นชัยโดยใช้เวลาน้อยที่สุดก็ชนะไปเอาละครับได้เห็นกติกากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาถามความมั่นใจว่าในเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างแต่ละทีมธีรวัตรเรื่องของความตัวอ่อนธีรวัตรเป็นไงหรือว่าธีรวัตรใจอ่อนอย่างเดียวใจอ่อนกับใครผมตัวอ่อนครับตัวอ่อนแต่ว่าเนี่ยแข็งปักเลยผมบอกให้รับรองว่าพี่น้ำมนต์ของผมอ่ะแบกทีมได้แน่นอนรวมแล้วสู้ได้แน่นอนฮะเพราะทีมเรายืดหยุ่นชัวร์แน่นอนแล้วเรื่องของความยาวขาอะไรมีผลไหมน้องกันครับหนูแคระของพี่คิดว่าความยาวขากันนะอาจจะแบบว่าสั้นแต่ความยืดหยุ่นตัวกันนะได้มากๆเลยหนึบบอกเลยว่าหนึบต่อไปทีมสีม่วงยังไงครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมผมนะครับเอลดีทุกคนครับก็เคยเล่นบ้างอะไรพวกนี้ผมเคยเล่นกีฬายิมนาสติกมาก่อนตีลังกาอะไรใช่ผมม้วนหน้าม้วนหลังได้แค่นี้คนอื่นๆล่ะเรื่องความแข็งแรงคือผมเนี่ยก็เคยเล่นยิมนาสติกมาบ้างและต้องใช้กล้ามหน้าท้องซึ่งเรามีคุณนิววี่ครับสีชมพูเป็นไงเรื่องของความตัวอ่อนจ้ะน้องแจนอยากจะบอกว่าพอรู้ว่าได้เล่นเกมนี้แล้วเนี่ยโอ้โหดีใจมากเนี่ยถ้าเทียบกับอีก2ทีมเนี่ยเรื่องความอ่อนทีมหนูอ่อนสุดแหละหนูว่าตัวอ่อนสุดน้ำตาลมุกเนี้ยผู้หญิงหนูอ่อนสุดจริงๆตัวอ่อนสุดพูดไม่จบมีคนหนึ่งจากรถโรงเรียนสกูเรนเจอร์เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาตัวอ่อนมากๆคือม่อนครับยังไงเกมนี้คุณคิดว่าคุณได้เปรียบไหมผมได้เปรียบอยู่แล้วถ้าได้ดูจากสกูลิมปิกเทปที่แล้วนะฮะเห็นเอลผมหรือยังครับเอลม่อนกับเอลหนูรวมกันหนูก็เล่นเกมเดียวกับม่อนก็เดี๋ยวไปรอดูในเกมกันเลยดีกว่าโอเคครับถ้าทุกคนพร้อมแล้ว let's playลองสนาม1 2 3ไปน้ำตาลมาลูกใกล้ไปเอาใหม่ถอยอีก1 2 3ไปเท้าอย่างเดียวไม่ใช้มือใช่ต้องทำอย่างนี้ทุกคนต้องทำอย่างนี้เอาละครับตอนนี้ถึงเกมหนีบขาพาบอลครับพี่เลโอฮะครับผมนะทีมแรกนะครับที่จะต้องลงมาเล่นเกมนี้นะครับนั่นคือทีมสีฟ้านั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าทีมนี้จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับตอนนี้ทุกคนประจำที่แล้วครับ
รอบแรกบางคนอาจจะยังไม่คล่องนะครับแต่ก็ผ่านไปได้เลยครับโอ้โหอย่างรวดเร็วครับน้ำตาลวิ่งมาแล้วมาครับไม้มาน้ำมนต์มาที่ปอดมาอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้มาที่น้ำตาลส่งไปให้น้องทันนะเมื่อได้ลองหนีบอีกรอบทุกคนคล่องขึ้นแล้วเลยครับพิษพีรวัตรโอ้โหอย่างเร็วครับไปน้ำมนต์ไวมากโอ้ไวมากครับทีมนี้ทีมแรกนะครับแต่ว่าน่าจะมีการวางแผนกันมาเป็นอย่างดีสีฟ้ายังไม่ตกเลยนะฮะถึงเส้นชัยแล้วนะครับต้องบอกว่าลูกบอลยังไม่ตกครับแม่รับส่งบอลแทบไม่มีสะดุดเลยนะครับผ่านครึ่งสนามอาการอ่อนล้าก็เริ่มถามหาสีฟ้าแล้วล่ะครับแต่ก็ยังพยายามประคองบอลไว้ได้ครับพิษพีรวัตรโอ้โหก้นงอนมากฮะโอ้โหก้นงอนจริงๆนะงอนขนาดนี้ต้องง้อไหมครับคนละงอนนะโอ้โหตอนนี้นะครับยังไม่หล่นเลยนะครับลูกบอลและดูเหมือนจะมาสะดุดที่โค้งสุดท้ายนิดหน่อยเลยครับแม่แต่สีฟ้าก็ขอหนีบให้มั่นก่อนส่งให้เพื่อนมาถึงขนาดนี้นะบอลตกไปเนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่าความพยายามแน่ๆเลยครับสีฟ้ายังไม่ตกเลยนะจะถึงเส้นชัยแล้วนะครับโอ้โหไวมากสีฟ้าไวมากไวจริงๆนะไวจริงๆไม่มีหลุดไม่มีพลาดเลยเก่งมากๆไม่มีพลาดไม่มีตกแม้แต่ครั้งเดียวนะครับกับทีมสีฟ้าโอ้โหภาคลีลามันแม้ขาจะสั้นการอัธพันธ์ก็สู้อย่างสุดใจเอ็นหลังกลับไปแบบทุ่มสุดตัวม้วนเป็นก้อนกลมใช่ไหมน่ารักนะและอีกหนึ่งกำลังสำคัญต้องยกนิ้วให้อาร์มครับแม่คนนี้จะกี่ท่าก็จัดไปทำได้หมด360องศาเลยทีเดียวส่วนคริสคนนี้นะครับเด้งจนสะดุดตาแต่อะไรจะเด้งเนี่ยไปฟังคำตอบเอาเองนะคริสครับตูดงอนมากเลยเกิดอะไรขึ้นนะตูดผมงอนเหรอฮะงอนมากไม่รู้ตัวเลยครับไม่รู้ตัวจริงครับฟิงและน้องเป็นไงบ้างเกมนี้ยากไหมทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับเพราะความสามัคคีล้วนๆฮะนี่อีก2ทีมจะต้องหนาวร้อนแน่นอนบอกเลยนะครับว่าช่วงหน้ามีทั้งความอ่อนตัวและความอ่อนแรงเฮ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมานะ Dare to Dream with GSB สนับสนุนโดยบัตรออมสินเดบิต GSB 5 บัตรเดียวจบครบทุกไลฟ์สไตล์สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเรนเจอร์อาร์มครับกับช่วง Dare to Dream with GSB ครับช่วงที่จะชวนน้องๆมาท้าฝันและทำมันให้เป็นจริงนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องฟิล์มครับเชิญน้องฟิล์มครับครับน้องฟิล์มวันนี้มีฝันอยากจะให้พี่พาไปทำอะไรครับฝันอยากเป็นนักแสดงอยากเรียนพื้นฐานการแสดงเพื่อฝึกฝนฝีมือค่ะการแสดงเนี่ยพื้นฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเกิดเรามีความพร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะทำฝันของเราได้ประสบความสำเร็จไม่ยากเลยวันนี้พี่พามาที่มังกี้ทาวน์ครับผมมาเรียนการแสดงกันครับครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณครูพลอยนะครับคุณครูสอนการแสดงของสถาบันมังกี้ทาวน์เรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับง่ายๆเลยค่ะหลักของการแสดงมีทั้งหมด4อย่างคือการรู้จักตัวเองก่อนต้องมีสมาธิค่ะต้องมีจินตนาการและ4ต้องมีความเชื่อค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะโอ้โหเก่งมากเลยค่ะทีนี้เรามาลอง
ยากขึ้นดีไหมคะจะให้1ท่านค่ะนั่งบนเก้าอี้ผู้ที่นั่งจะพูดคำว่าไม่และผู้ที่ยืนจะต้องพูดคำว่านะไม่นะไม่นะเป็นยังไงคะสำหรับเวิร์กช็อปของเราเป็นอันเรียบร้อยแล้วเก่งมากๆเลยค่ะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณครูพลอยด้วยนะครับขอบคุณมากค่ะยินดีค่ะเป็นไงบ้างครับน้องฟิล์มวันนี้เรียนการแสดงมาชอบไหมครับวันนี้ได้ความรู้เรื่องการแสดงเยอะเลยขอบคุณมากค่ะโอเคครับยินดีมากๆเลยครับผมส่วนค่าคอร์สเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่าพี่มีนี่ครับบัตรเดบิต GSB 5ที่สะดวกมากๆครับบัตรเดียวจบครบทุกไลฟ์สไตล์เลยส่วนครั้งหน้านะครับเรนเจอร์จะพาน้องๆคนไหนไปท้าฝันอะไรต้องรอติดตามนะครับแต่ว่าวันนี้ผมกับน้องฟิล์มต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายทาโร่อบกรอบรสเข้มข้นและรสบาร์บีคิวลองสนาม1 2 3ไปเอาทักมาทีไม่ใช่มันเอาเท้าคีบทีละคนคีบไปถ้าน้องไม่คีบมันหล่นนะไอ้มอนไปคีบของเขามาอีกใช่คีบอย่างนี้คีบไว้ยกตัวขึ้นใช่เย้มาถึงทีมต่อไปนะครับคือคิวของทีมโลมาสีชมพูนะครับเอาละครับทีมนี้นะครับนำทีมโดยคุณเตตะวันนะครับไม่รู้ว่าในครั้งนี้สำหรับเกมนี้นะครับเตตะวันจะนำความสามัคคีมาให้ลูกทีมได้หรือเปล่าช่วงแรกของสีชมพูครับรับส่งกันอย่างรวดเร็วโอ้โหจังหวะการหนีบการรับครับอาจจะยังไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่นะครับเอาละครับตอนนี้เกิดขาพันกันนิดหน่อยนะครับขาพันยังดีนะครับถ้าขาร้อยเนี่ยก็ถูกไปฮะเอาพันดีกว่าแต่ละคนก็เริ่มมั่นใจในจังหวะการหนีบของตัวเองมากขึ้นแล้วเลยครับแม่หนีบหมับรับส่งกันได้อย่างรวดเร็วโอ้โหโตส่วนคู่ที่น่าจะเป็นห่วงก็คือไว้กับเอิร์ธนี่แหละครับแม่คู่นี้ดูจะยังรับส่งกันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับไว้เร็วโตและระหว่างนั้นไว้เป็นตะคริวไว้เนี่ยอาจจะหนีบบอลจนขาเกร็งไปหน่อยแหละนะครับทำให้เกิดตะคริวครับแม่หน่วยพยาบาลก็เลยต้องเข้าปฐมพยาบาลให้อาการตะคริวเนี่ยทุเลาลงเลยครับแต่เกมก็คงต้องดำเนินต่อไปเอาละครับตอนนี้เหมือนสีชมพูนะครับทำเวลาได้ดีขึ้นนะครับเร่งสปีดขึ้นมาลีฐานัทครับท่าทางไม่ไหวแล้วโอ้และดูเหมือนทุกคนจะเริ่มชำนาญในการหนีบมากขึ้นแล้วนะครับไวจนเพื่อนเนี่ยวิ่งมาต่อแทบไม่ทันเลยนะครับไวอยู่แล้วเร็วชมพูเร็วลีโค้งสุดท้ายครับโอ้โหไม่มีจังหวะสะดุดเลยครับและสีชมพูก็พาบอลไปนอนนิ่งสนิทในบ่อได้สำเร็จไว้ตะคริวกินเรียบร้อยแล้วชนะแล้วไว้ชนะแล้วผมยังไม่ตายครับเมื่อกี้เป็นไงพี่ไว้เมื่อกี้เป็นยังไงชาภาพลีลามัน
ไปดูลีลาของโลมาแต่ละคนกันดีกว่าทั้งม่อนและเอิร์ธที่ไม่ว่าเพื่อนจะส่งลูกบอลมาแบบไหนเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้พลาดเด็ดขาดสายกล้ามที่แท้ทรูโลมาขาโหดส่วนโลมาคนนี้มีกี่ทีลีก็ยังมีท่าทางตกใจใครก็ได้ช่วยด้วยโลมาออฟเดอะแมตช์ต้องยกให้ไว้เลยครับที่ดูอาการจะไม่ไหวตั้งแต่รอบแรกแล้วแต่ก็ยังกัดฟันสู้หนีต่ออีกรอบจนเป็นตะคริวนับถือในสปิริตจริงๆลองสนามพี่ออฟอันนั้นน่ะกรณีศึกษาต่อไปตาพี่คนหนึ่งฟิตมากๆเดี๋ยวจะคอยดูว่าจะขนาดไหนน้องนั้นหรอ1 2 3หนีบลูกหนีบลูกค่อยๆหนีบขาสอนแล้วบิดดีกว่าเย้โอ้โหถือว่าไวมากนะครับกับสีชมพูนะครับถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับแต่ว่าก็เกิดอุบัติเหตุเช่นเดียวกันครับผมเมื่อสักครู่นะครับน้องไว้นวัฒน์เนี่ยนะฮะตะคริวกินขาเลยขาซ้ายชาเมื่อกี้แล้วขาขวาล่ะครับขาแฟร์ฮะเมื่อสีม่วงพร้อมแล้วนะครับเอาล่ะทีมต่อไปนะครับทีมสุดท้ายได้เห็นตัวอย่างจากเพื่อนๆไปแล้วนะครับมาถึงคิวของทีมสีม่วงเร็วๆหน่อยสีม่วงอ้าวตกกันแล้วโอ้โหแม้จะส่งบอลได้เร็วแต่ถ้าหนีพลาดก็ทำให้ต้องบวกเวลาเพิ่มไปนะครับเอาละฮะสีม่วงโอ้โหทุลักทุเลฮะโอ้โหประวัติศาสตร์ซ้ำรอยสีม่วงซะแล้วครับพลาดไปอีกครั้งจนได้นะครับโอ้สีม่วงเห็นแววแล้วนะครับวันนี้สีม่วงมาเห็นสีอื่นทำไป2สีแล้วนะครับไม่ช่วยอะไรจริงๆนะครับตอนนี้เพราะว่าสีม่วงหล่นไป2รอบนะครับไม่รู้โอ้โหหล่นไป3รอบนะครับสีม่วงครับไวๆหน่อยไวๆสู้ๆเร็วๆสีม่วงเร็วๆสีม่วงอาจจะยังส่งบอลไม่เฉียบพอนะครับเพราะยังกะแรงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เลยครับตอนนี้สีม่วงนะครับทำเวลาได้ดีขึ้นนะครับเร่งสปีดมานะครับเร็วโอ้โหเร็วครับหล่นแรงกระหายชัยชนะทำให้นิวเนี่ยงัดบอลที่ตกขึ้นมาได้เลยครับแต่ลูกนี้ถือว่าหล่นพื้นไปแล้วนะก็ต้องถูกตัดคะแนนไปตามระเบียบออฟไปการสบายไปเร็วเมฆกิรกิจณดลครับณดลไปยังไวสีม่วงมาติดเทอร์โบในช่วงสุดท้ายครับโอ้โหและก็มีขาพาบอลเข้าเส้นชัยได้อย่างสวยงามเลยครับสุดยอดถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีภาคลีลามันหนีบลูกต่อจากเพื่อนเนี่ยว่ายากแล้วนะครับแต่นิวสามารถงัดลูกที่ตกพื้นลงไปเนี่ยขึ้นมาได้ใหม่แบบนี้โอ้โหเพื่อนหินพลังหินตัวจริงหมาป่าจอมงัดกลัวเด็กเขาหาว่าโมออฟก็เลยโชว์ม้วนหน้าเหมือนที่คุยไว้ซะหน่อยหมาป่าจอมม้วนเทคนิคของทีมนี้ก็คือการบิดขาเลยครับแต่เมฆและกายเนี่ยขอแอดวานซ์ไปกว่านั้นครับบิดขาเนี่ยจิ๊บบิดทั้งตัวโชว์ไปเลยเนี่ยนี่ไงพลิ้วสุดๆหมาป่าจอมพลิ้วเนื่องด้วยสีม่วงนะครับตกไป4ครั้งโดนบวกเพิ่มอีก20วินาทีรวมเป็น 1.29 นาทีสีม่วงขอบพระคุณมากครับ
เอาละครับมาดูนะครับอีก2ทีมที่เหลือนะครับทีมสีชมพูและสีฟ้านะครับมีทีมหนึ่งนะครับทำไปได้ 1.07 นาทีและอีก1ทีมนะครับทำไปได้52วินาทีและทีมที่ทำไปได้52วินาทีชนะไปในเกมนี้ได้แก่สีอะไรสีชมพูนะครับในเกมนี้นะครับสีชมพูนะครับรับเพิ่มไปอีก2คะแนนสีฟ้าอีก1คะแนน มาร่วมโชว์ความท็อปและโชว์ลีลาหนีบขาพาบอลแบบซ่าๆอย่างนี้ก็รับไปเลยทุนการศึกษามูลค่า 2,000 บาทและกิฟต์เซตจาก S-Play 3 ความซ่าท้าดวลความอร่อยลูกบอลก็คืออวัยวะหนึ่งของปลาโลมาหรือเปล่าเก่งมากสัตว์เลี้ยงหน้าเราเริ่มมีเลือดฝาดขึ้นแล้วนะเมื่อเช้าหน้าเราแห้งมากเลื่อนเริ่มมาชัยชนะแรกของทีมโลมาทำให้หัวหน้าทีมอย่างเตใจชื้นขึ้นมาได้นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งย่างใจไปนี่เพิ่งครึ่งหนึ่งของการแข่งขันเท่านั้นหมาป่าที่รอวันหอนอยู่อาจจะฮึดสู้ชนะรวดขึ้นมาก็ได้นะครับสำหรับกองเชียร์และแฟนคลับของแต่ละทีมนะครับที่มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์แบบซ่าสุดใจเราก็มี S-Play แจกให้ไปดื่มแบบซ่าปาร์ตี้ฉลองชัยชนะให้กับทีมที่ตัวเองเชียร์กันไปเลยนะครับต้องขอบคุณ S-Play จริงจังกับเรื่องเล่นๆติดตามกันต่อกับเกมที่ต้องอาศัยทั้งความเร็วบวกกับความรู้จะเข้าทางทีมไหนรอดูได้เลยช่วงหน้าเครื่องดื่มสปอนเซอร์ Active วิตามินซีสูง 200%เดินทางมาถึงครึ่งทางของการแข่งขันกันแล้วนะครับก็พักเติมพลังกันสักหน่อยด้วยควิกแซบแสบเข้าเส้นที่เรามีหลากหลายรสชาติมาแจกให้กับบรรดากองเชียร์ได้รับประทานกันนะครับเลือกได้ตามความแสบเข้าเส้นที่ตัวเองชอบกันได้เลยอิ่มท้องกับควิกแซบกันไปแล้วก็พร้อมที่จะไปเชียร์กันต่อบอกเลยว่าครึ่งหลังของการแข่งขันก็แซบไม่แพ้ควิกแซบแน่นอนน้องปั้นเด็กเก่งจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ชื่นชอบในการเล่นเกมกระดานจนฝึกฝนอย่างชำนาญแล้วครับไปแข่งขันจนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2การแข่งขันซูโดกุชิงแชมป์ประเทศไทยและนานาชาติครั้งที่ 13 ประจำปี 2562 มาแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งประเภทกีฬาที่ต้องใช้ไหวพริบและสมาธิจริงๆครับสุดยอดไปเลยครับและนี่นะครับคือน้องปั้นนะครับเด็กเก่งเรื่องเกมกระดานนะครับโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับสวัสดีครับชอบเล่นเกมกระดานเกมไหนที่สุดมันมีทั้งหมดกี่เกมโดยประมาณจริงๆก็มีหลากหลายครับแต่ถ้าหลักๆแบบคนรู้จักเยอะก็น่าจะเป็นConvert AMAT คำคมอะไรพวกนี้แล้วเราถนัดอันไหนสุดครับถนัด AMAT มากสุดอย่างAMAT เนี่ยเราต้องใช้ทักษะอะไรบ้างถึงจะทำให้เราเก่งขึ้นมาได้ก็จะเป็นทักษะเกี่ยวกับในเรื่องของการคิดเลขเร็วอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ตัวเบี้ยในการลงเยอะๆให้ทับพื้นที่ที่มีคะแนนแบบคูณเพิ่มเข้าไปเยอะๆยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติแบบลง2 บวก 3 เท่ากับ 5 อย่างนี้เราก็อาจจะเปลี่ยนไปลงเป็น2 บวก 3 เท่ากับลบ 2 บวก 7 อะไรอย่างนี้ครับโอ้โหก็ต้องคิดอย่างนั้นไปเลยลบ2 บวก 7 ก็ได้ 5 เหมือนกันถูกไหมชนะแน่ทีมผมชนะแน่เป็น4 ตัวเลยใช่แล้วประโยชน์ล่ะจะได้ความสนุกครับแล้วก็ได้แบบฝึกคิดทักษะวางแผนอะไรอย่างนี้ครับก็ต้องขอบคุณน้องปั้นด้วยนะครับที่มาแนะนำเทคนิคดีๆในการเล่นเกมกระดานครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาล่ะครับผมเกมของเราเนี่ยจะเกี่ยวกับเกมกระดานยังไงถ้าพร้อมแล้วไปดูกติกากันเลยจ้ากติกาเกมล้มลุกคลุกคีดเกมนี้จะต้องส่งตัวแทนออกมาทีมละ2 คนนะครับสวมชุดซูโม่ยักษ์เพื่อทำภารกิจทั้ง4ด่านที่1จะต้องขับรถดุกดิกเพื่อไปดูโจทย์ที่ซ่อนเอาไว้ตามเส้นทางและเมื่อถึงด่านที่2จะต้องกระโดดเชือกเดินหน้าเพื่อมาบอกโจทย์ที่เห็นให้กับเพื่อนอีกคนด่านที่3จะต้องนอนหงายลอดรั้วเพื่อดูโจทย์ที่ซ่อนไว้และด่านที่4จะต้องกระโดดทับลูกโป่งให้แตกเพื่อดูโจทย์ที่ถูกบังอยู่
และเมื่อเห็นโจทย์ครบแล้วนะครับจะต้องประมวลคำตอบออกมาเขียนลงกระดานและกดไฟเพื่อชิงลำดับในการตอบถ้าตอบถูกก็รับไปข้อละ1คะแนนนะครับแต่ถ้าตอบผิดสิทธิ์จะตกเป็นของลำดับต่อมาทันทีเกมนี้เล่น3ข้อนะครับโดยใช้ทักษะที่แตกต่างกันของเกมกระดานทีมไหนสะสมคะแนนไปได้มากที่สุดก็ชนะไปก็บอกว่าเกมนี้นะครับผู้เล่นในแต่ละรอบเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าจะมี3รอบนะฮะมีคณิตไทยอังกฤษความมั่นใจหน่อยโลมาสีชมพูอังกฤษใครเก่งทีมนี้ผมฮะน้องไวเหรอไวกระโดดเด่นบ้าไม่เชื่อยืนก่อนยังไงภาษาอังกฤษถ้าเก่งเราต้องตอบได้นะครับเสื้อเนี่ยภาษาอังกฤษอะไรเชิ้ตเฮ้ยเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนเฮ้ยรองเท้าผ้าใบเอาสีม่วงมาแล้วพูดภาษาอังกฤษแค่นี้ มีภาษาอังกฤษทีมนี้พูดแล้วจะหาว่าคุยเราเทสได้ไหมว่ามาอย่างสีเหลืองเยลโล่มะม่วงแมงโก้มีดอีโต้หม้ออังโลพี่ออฟหน้าโง่น้องสิงพระมังพระนอนง่วงมั้งเฮ้ยพระบิณฑบาตหิวมั้งเฮ้ยพระเครื่องแมชชีนมั้งพระพอแล้วมั้งผมก็ว่าพอแล้วมั้งเอางี้ดีกว่าทีมนี้อังกฤษใครเล่นสีชมพูผมกับม่อนพ่อ father แม่ mother แท็กซี่ meter สีม่วงใครภาษาอังกฤษเมฆกับณนนท์ส่วนเลขวิชาคณิตศาสตร์เป็นออฟกับนิวเองแล้วภาษาไทยล่ะภาษาไทยเป็นกันสมายกับทอยสีฟ้าดีกว่าพี่เร็วฮะเริ่มกันที่ภาษาอังกฤษใครดีภาษาอังกฤษนะครับดูไปแล้วตอนนี้คนที่มีวิแววสุดนะฮะน่าจะเป็นน้ำตาลแล้วก็ไม้กับใครนะกับไม้ครับส่วนคณิตศาสตร์เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของผมกับซุงซิงเองครับเพราะอะไรทำไมผมจบเศรษฐศาสตร์มาครับชอบคณิตศาสตร์ครับผมจบศิลป์คำนวณบอกเลยว่าเก่งคณิตมากเพราะปกติคณิตคิดในใจไม่เคยคิดนอกใจครับแล้ววิชาภาษาไทยล่ะครับวิชาภาษาไทยครับเรามีตัวจีต้องมีกันอยู่แล้วภาษาไทยก็อันแรกมันแค่จำกันจำได้อยู่แล้วไงแต่ว่าถ้าเขียนสะกดก็จะมีการสะกดใช่ซึ่งน่ามั่นใจมากนะน้องง่วงก่อนมากูยังพิมพ์ถามอยู่เลยอินซีมียอยักษ์กรันไหมผมว่าสูสีแน่เกมนี้นะครับเพราะเก่งกันทุกคนนะครับไม่รู้ว่าใครชนะไปลุยกันเลยเอาล่ะมาถึงเกมนี้นะครับเกมล้มลุกคลุกคิดนี่นะครับด่านแรกนี้นะครับแต่ละทีมนะครับได้ส่งคนที่มีความสามารถในการบวกเลขออกมาเพราะเป็นโจทย์เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ครับผมนะครับเอาล่ะตอนนี้ทุกคนประจำที่พร้อมอยู่แล้วนะครับเอาละครับออกสตาร์ทปุ๊บคริสก็นำลิ้วไปเลยครับแม่ขับรถไปดูตัวเลขแรกได้อย่างรวดเร็วเลยครับหมายแรกนะครับมีคุณออฟชุมพลคุณคริสพิรวัตรแล้วก็น้องเฟิร์สนะฮะตอนนี้นะครับคริสพิรวัตรนำโด่งเลยนะครับตามมาด้วยเฟิร์สตอนนี้เฟิร์สก็ตามมาติดครับกับการดูตัวเลขที่2ส่วนออฟครับแม่สงสัยพี่แกอยากจะขับรถชมวิวหรือเปล่าครับรับท้ายด้วยออฟจุมพลนะครับออฟต้องไวๆนะครับดังคริสที่ดูตัวเลขครบ3ข้อแล้วก็ขับรถไปถึงจุดพักแล้วเลยครับและดูครับคริสกระโดดเชือกอย่างคล่องแคล่วครับบอกผลรวมของเลข3ตัวให้กับซิงแล้วเลยครับส่วนเฟิร์สครับก็ยังตามมาทันนะครับแม้ท่าทางกระโดดเชือกจะดูแปลกๆครับส่งไม้ต่อให้กับลีอย่างรวดเร็วเลยครับซิงเข้ามาแล้วคนแรกครับซิงครับโอ้โหซิงลอดรั้วไปอย่างรวดเร็วครับตามมาติดด้วยลีตอนนี้นะครับออฟจุมพลยังกระโดดเชือกอยู่ส่วนออฟก็มาแบบช้าแต่ชัวร์แน่ๆเลยครับ
ตรงซิกไปที่ลูกโป่งครับตรงซิกไปปีนลูกโป่งครับซิกทับลูกโป่งตอนนี้ตามด้วยลีฐานัทครับตัวเลขสุดท้ายครับซิงกับลีก็มาสู้กันอีกรอบครับโอ้ไม่น่าเชื่อว่านิวจะรอดรั้วออกมาได้ทันนะครับโอ้หวังจะตีตื้นให้ได้เลยครับทำลูกโป่งให้แตกเพื่อหาเลขและบวกเลขนะครับตอนนี้ทุกคนก็ทำลายลูกโป่งอย่างบ้าดีเดือดครับแม่ใครจะเห็นตัวเลขและนำไปคำนวณคำตอบได้ก่อนครับมาลุ้นกันครับจงเร็วจงเร็วจงเร็วจงซิงเร็วโอ้โหซิงและนิวก็มาถึงที่จุดเขียนคำตอบแทบจะพร้อมกันเลยนะครับแม่และก็เป็นซิงครับที่เขียนคำตอบและพุ่งไปกดไฟได้ก่อนซิงก็ใช้การบวกเลขในใจมาตลอดทางทำให้ได้คำตอบเลยโดยไม่ต้องใช้เวลาทดเลยเลยครับแม่เก่งไม่เบาเลยนะเนี่ยซิงตามมาด้วยนิวที่เสียเวลาทดไปสักหน่อยและสุดท้ายคือลีครับที่ขอคิดคำตอบให้ชัวร์ก่อนเลยครับเอาละครับพิษพิรวัตรกับตุงซิงนะครับจะมีสิทธิ์ตอบเป็นคนแรกโจทย์ที่ได้มาคืออะไรพอจำได้ไหมครับ19บวก29บวก52ครับตุงซิงตอบครับ100ครับ100นะครับถูกต้องในรอบคณิตศาสตร์นะครับทีมสีฟ้านะครับนำไปก่อน1คะแนนนะแล้วทีมสีม่วงครับตอบว่าตอบไปไหม100เหมือนกัน100เหมือนกันทีมสุดท้ายสีชมพูครับ100เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าช้ากว่าให้กำลังใจกันต่อในช่วงหน้าที่แต่ละคนเนี่ยมาพร้อมกับความงงแบบนี้พักแป๊บเดียวเวลา 8 นาฬิกาข่าวเช้าหน้าเสาธงเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย มีเรื่องให้ต้องเสียเหงื่อเยอะ เรื่องเล่นสูงเอกสูงเอกสูงเอกโอ้ยโค้ชผมโดดจนจะเลยแป้นอยู่แล้วเนี่ยโค้ชหมายถึงนี้ยิ่งดื่มยิ่งดีเพราะมีวิตามินซีสูง 200% เรื่องเรียนธนัทชัยเธอมีอะไรจะเสริมทฤษฎีที่ครูเพิ่งอธิบายไปไหมคือผมคิดว่ามันสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ควรจะเสริมก็คือระบบภูมิคุ้มกันเพื่อความแข็งแรงแอคทีฟตลอดทั้งวันเรื่องรักเราเลิกกันเถอะไหนเธอบอกชอบอะไรที่มันต่อต้านไงเราไม่เคยตามใจเธอเลยเราไม่ตรงสเปคตรงไหนที่เราบอกว่าชอบอะไรที่ต่อต้านมาถึงที่ต่อต้านอนุมูลอิสระต่างหากเพราะจะได้ช่วยสร้างคอลลาเจนคืนความเฟรชให้ผิวไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรทุกไลฟ์สไตล์ที่เสียเหงื่อให้สปอนเซอร์แอคทีฟวิตามินซีเติมทุกความสดชื่นสิใครเห็นเป็นต้องแอคทีฟใครดื่มเป็นต้องสดชื่นเพื่อนๆเกมเมอร์วัยทีนทั้งหลายฟังให้ดีโออิชิเขามีแคมเปญสุดยิ่งใหญ่เอาใจสาวก ROV มาฝากกับแคมเปญโออิชิ X ROV รับยกเซต50ญี่ปุ่นและไอเทมเด็ดในเกมกว่า 50,000 รางวัลทุกวันเพียงแกะฉลากพลิกหารหัสโออิชิจากขวดโออิชิฉลาก ROV ก็รับรางวัลได้ง่ายๆรวมแล้วกว่า5 ล้านรางวัลงานนี้ทั้งได้เพิ่มระดับความสดชื่นดับหัวร้อนกับโออิชิทั้งได้สนุกกับเกม ROV คุ้มสุดๆรับรองว่าถึงใจแฟนๆโออิชิและเหล่าเกมเมอร์แน่นอนรีบส่งรหัสล่าสกินกับโออิชิแล้วมาตีป้อมกันลุยนะครับเอาละครับรอบนี้นะครับเป็นรอบทักษะวิชาภาษาไทยนะครับแต่ละทีมนะครับก็ได้ส่งคนที่เขาคิดว่าเป็นหัวกะทิและเก่งที่สุดในวิชาภาษาไทยมาหัวกะทิคือใครกันสมายเหรอใช่นั่นกันสมายกันสมายใช่ไหมนั่นน่ะเอาแล้วมาโอเคไวโวครับ
นำมาเลยไวโว นำโด่งมานะฮะเอาละครับไว้และกันขับรถนำมาที่คำใบ้แรกอย่างรวดเร็วเลยครับสูสีกับกันสูสีกับกันถ้าทางคำใบ้ของเราในข้อนี้จะสร้างความงงให้กับตัวแทนผู้ถนัดทางภาษาทั้ง3 คนแล้วแหละครับโอ้ยจะหมายถึงอะไรนะไว้และกันก็ยังตามมาอย่างสูสีดูดีครับและรั้งท้ายมาด้วยกันสมายเลยครับและจังหวะนี้การอาศัยช่วงที่ไว้กำลังงงอยู่เข้าสู่จุดพักได้ก่อนครับเกิดอะไรขึ้นครับน้องการแตกนะน้องการแตกแล้วไว้ยังไม่ทันแตกแล้วกระโดดเชือกไปอย่างจุ๊กติ๊กเพื่อส่งไม้ต่อให้อาร์มนะครับขอคลานไปให้กำลังใจด้วยนะโอเคไว้โวโดดเชือกมางงไม่รู้ครับไว้ก็รีบกระโดดเชือกไปส่งต่อความงงให้เอิร์ธต่อไปเลยครับเอาละครับตอนนี้การสมัยโดดเชือกไปแล้วการสมัยก็กระโดดเชือกมาอย่างแข็งขันครับหวังจะตามไม่ทันเลยครับอาร์มรอดไปรู้ไปเห็นคำใบ้อีก2 ข้อแล้วเลยครับแล้วก็ไปด่านสุดท้ายอย่างรวดเร็วอาร์มไวมากแล้วก็ตามมาด้วยเอิร์ธเลยครับแม่หวังว่าคำใบ้ที่เหลือจะสร้างความกระจ่างได้บ้างนะต้องเขียนให้ถูกด้วยนะเพราะว่าความรู้รอบตัวนะนี้นะและภาษาไทยนะครับขอรีบตามมางงกันต่อที่ด่านสุดท้ายเลยครับใช้เวลาไม่นานก็ประมวลคำตอบออกมาได้แล้วเลยครับแล้วก็กดไฟทำให้มีสิทธิ์ตอบเป็นทีมแรกเลยครับและเมื่อนำคำใบ้ทั้งหมดมารวมกันแต่ละทีมก็น่าจะตอบได้ไม่ยากเลยครับแต่ที่ยากเนี่ยมันอยู่ที่การเขียนสะกดคำนี่แหละเอาละสิเอาครับเมื่อมั่นใจแล้วก็อย่าลืมกดไฟด้วยสิทีมหมาป่าครับที่ได้ลำดับที่2ตามมาด้วยทีมโลมาทีมแรกที่มีสิทธิ์ตอบนะครับคืออาร์มครับแกจำได้ว่ามีคำว่าภูเก็ตแล้วก็มีคำว่าภูเก็ตอีกอันนึงอ่านไม่ค่อยออกฮวยเลยฮวยอะไรก็ไม่รู้ภูเก็ตกับภูอะไรไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แล้วก็พยายามอะไรว่างงก็ขับมาก่อนครับแต่พอรวมกันมีอันนึงผลไม้ก็พอรู้ว่ามันเป็นอะไรครับเลยตอบว่าสับปะรดสะกดยังไงสับปะรดสะกดยังไงสะกดต้องถูกนะครับสอะวสับปออะปะแล้วก็รอเรือดอเด็กรถถูกไหมเนี่ยทีมม่วงตอบว่าพอเสือบรรยากาศปอปลาสระอะรอเรือดอเด็กสีชมพูสะกดยังไงสีชมพูสับรถชมพูสะกดสับรถเอาล่ะสำหรับโจทย์เมื่อกี้นะครับที่แต่ละคนเห็นเนี่ยก็จะมีภูแลภูเก็ตห้วยมุ่นสีเหลืองผลไม้แล้วก็ตารอบตัวนะครับซึ่งทุกทีมตอบมาแล้วนะครับว่าคำตอบก็คือสับปะรดแต่ทั้ง3ทีมสะกดไม่เหมือนกัน1 ใน 3ทีมนี้มี1ทีมที่สะกดได้ถูกต้องครับทีมที่ชนะไปก็คือสีฟ้าสับปะรดเนี่ยอาจจะสร้างความงงให้กับทุกคนนะครับแต่ก็ทำอะไรทีมอินซีไม่ได้เลยครับอีก2ทีมเนี่ยนะครับคงไม่อยากกินสับปะรดไปอีกนานเลยนะครับเอาเสียงมาถึงรอบนี้นะครับนี่คือรอบของภาษาอังกฤษครับพี่เรโอแต่ละทีมนะครับได้ส่งคนที่พวกเขาเนี่ยครับคิดว่า speak English very well thank you teacher and you มาแล้ว if all of you ready
เฮ้ย ตอนนี้น้ำตาลชูการ on the brown or sugar น้ำตาลก็นำเลี้ยวไปดูตัวอักษรแรกได้ก่อนเลยครับอ้าวเฮ้ยเขาให้มาขับรถไม่ใช่กลับรถนะมอนโอ้ยนนท์ตามมาในตัวอักษรที่2ครับแม่น้ำตาลนำไปไกลที่ด่าน2ต่อแล้วเลยครับโอ้ยน้ำตาลนำก็ไม่น่าเชื่อนะฮะตอนนี้น้ำตาลมาที่ด่านกระโดดเชือกแล้วน้ำตาลผู้หญิงคนเดียวครับไวมากมอนเมื่อตั้งตัวได้ก็รีบตามมาครับน้ำตาลบอกโจทย์ครับบอกเป็นภาษาอังกฤษครับโอ้โหส่วนไม้ก็ลอดรั้วนำไปแล้วนะครับเหลือแค่ตัวอักษรเดียวเท่านั้นในด่านสุดท้ายเลยครับขณะที่นนท์กำลังใช้ความจำทบทวนตัวอักษรมอนก็ตามมาทันจนได้เลยครับแม่ทั้ง2 คนก็รีบกระโดดเชือกไปบอกเพื่อนในด่านต่อไปเลยครับมอนมาแล้วมอนบอกโจทย์เตะไม่มาที่ลูกโป่งแล้วไม่ไวมากโอ้โหไม่ต้องใช้คำว่าไม่โคตรไวเตะมาแล้วไปเมฆไปแล้วเมฆก็ลอดรั้วไปดูอักษรอย่างสูสีนะครับตอนนี้ไม้ก็มาถึงจุดเขียนคำตอบแล้วนะครับนี่ก็กระโดดทับลูกโป่งอย่างกระหายชัยชนะครับแม่โอ้ได้ตัวอักษรครบ5ตัวก็ต้องมาสลับเรียงให้เป็นคำที่มีความหมายให้ได้เลยครับแล้วก็เป็นทีมอินซีอีกแล้วครับโอ้โหที่ประมวลคำตอบได้ไวไปกดไฟได้เป็นทีมแรกครับโอ้สุดยอดจริงๆครับเมฆตามมาที่ด่านสุดท้ายอย่างไม่ยอมแพ้ครับพยายามคิดหาคำตอบให้ได้เลยครับสุดท้ายก็เป็นทีมหมาป่าที่เขียนคำตอบได้เป็นลำดับที่2ส่วนทีมโลมาก็ยังงงอยู่ครับโอ้มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเตมอนโอเคนะครับสีฟ้านะครับเข้าเส้นชัยมาเป็นทีมแรกนะครับจะมีสิทธิ์ได้ตอบก่อนนะครับสีฟ้าครับคำตอบที่เขียนลงไปคือ Apple ครับสะกดยังไงA P P L E ครับตอบมาแล้วนะครับทีมสีฟ้านะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องกวาดเรียกว่ายืนหนึ่งจริงๆครับสำหรับทีมอินซีส่วนทีมหมาป่าก็ตอบถูกแต่มาช้าไปนิดนึงนะครับและเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมโลมาที่น่าจะถนัดภาษาอังกฤษนะครับผิดพลาดอะไร What's wrong with you What's wrong with you like I'm so งง because I see this D ที่มันคือ P เห็นอันนี้เป็นตัวอะไรฮะวันนี้อยู่ไม่เห็นเป็นตัวดีเห็นเป็นคนอื่นเห็นเป็นตัว P เตตะวันเห็นเป็นตัว D เห็นเป็นตัว D แล้วได้ยังไงฮะคนอื่นตอบ Apple คุณอะไรฮะผมรู้สึกว่าสับมาระดับโทเฟล IELTS คุณตอบว่า L ผ่านคนอื่น Apple เตตะวัน L ผ่านโชว์หน่อยL ผ่านคนไหน L ผ่าน ELPAD L ผ่านไม่ใช่อะไรเราพยายามกันหาแบบหลายคำตอบด้วยแต่ว่าไม่ถูกต้องสักอันเลยโอ้โหเพราะความลนลานนั่นเองครับทำให้เตมองตัวอักษรกลับหัวซะงั้นครับจากที่ควรจะเห็นเป็นตัว P ก็เห็นเป็นตัว D ซะงั้นแหละครับแม่โถอาจจะกระหายชัยชนะจนได้หายนะมาแทนไม่ใช่เตตะวันเนี่ยทำไม่ได้จริงๆเลยครับแต่ถ้าเห็นตัวอักษรได้ครบถูกต้องทุกตัวเนี่ยก็ต้องตอบถูกแน่ๆเลยครับเอาละครับเล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเกมล้มลุกคลุกคิดนะครับและผลคะแนนค่อนข้างเป็นเอกฉันท์เลยนะครับมีสีหนึ่งนะครับชนะไปทั้งสิ้น3เกมรวดเลยนะครับนั่นก็คือสีฟ้ารับไปเลย2คะแนนส่วนอีก2ทีมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแพ้ทุกรอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าทีมสีม่วงเนี่ยตอบถูก2ครั้งทีมสีชมพูนะครับตอบถูกครั้งเดียวเพราะว่าอีกครั้งหนึ่ง Apple ไปตอบ iPad นะครับท
ทำให้นะครับเกมนี้สีม่วงเป็นที่ 2 รับไป 1 คะแนนและชมพูแอปแพดไม่ได้คะแนนในเกมนี้ไป คะแนนรวมในตอนนี้ทีมอินซีก็ยังบินนำเลี้ยวไม่เห็นฝุ่นที่ 7 คะแนนนะครับตามมาด้วยทีมโลมา 3 คะแนนและทีมหมาป่า 2 คะแนนครับทีมอินซีจะชนะแบบขาดลอยไปเลยหรือไม่หรือทีมโลมาจะปล่อยไม้ตายสุดท้ายกลับมาตีตื้นได้และทีมหมาป่าที่มีสีประจำทีมเป็นสีม่วงจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับปีที่แล้วหรือไม่ติดตามต่อสัปดาห์หน้าครับโค้งสุดท้ายของการแข่งขันกับอีก 2 เกมที่เหลืองัดพลังความแข็งแกร่งเพื่อเข้าไปแย่งชิงในเกมขวดฆ่าใครแต่และมาใช้ความสามัคคีให้เป็นพลังในวงล้อมหัศจรรย์ใน 3 ทีมนี้จะมี 1 ทีมที่ได้รับชัยชนะและมีอีก 1 ทีมที่ได้รับหายนะโดนลงโทษติดตามบทสรุปของศึกแห่งศักดิ์ศรีของชาว GMM TV ได้ในวันอาทิตย์หน้า 10 โมงเช้าทางช่อง GMM 25 ครับ